ใครที่ชอบดูหนังชอบรถยนต์เรือนนี้น่าสนใจมากๆครับสวัสดีครับผมที่จากรายการ Time Machine มาพบกับเพื่อนๆแล้วนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับครับเพื่อนๆทุกคนที่ชอบนาฬิกาผมว่าน่าจะ90กว่าเปอร์เซ็นต์ก็น่าจะชอบรถยนต์ด้วยนะมันก็แบบผู้ชายมันก็จะชอบอะไรคล้ายๆกันอย่างเงี้ยอย่างหนังเรื่อง James Bond เนี่ยเขาก็จำลองความรู้สึกของผู้ชายออกมานั่นแหละว่ามีเรื่องอะไรบ้างที่ชอบมันก็มาออกมาเป็นหนังไม่ว่าจะเป็นแกดเจตต่างๆอะไรนะรถยนต์ใช่ไหมครับอุปกรณ์ทันสมัยต่างๆนาฬิกาผู้หญิงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นั่นแหละมันเอาความสุขหรือว่าไลฟ์สไตล์ของผู้ชายมาทำเป็นหนังนั่นเองนะครับแต่สำหรับใครที่ชอบอะไรที่มันลงไปลึกมากขึ้นอย่างรถยนต์เนี่ยก็จะแบ่งรถหลายรูปแบบมากหลายประเภทมากแต่ว่ารถที่ทุกคนชอบก็คือรถสปอร์ตนะครับแต่ว่าใครที่ชื่นชอบรถสปอร์ตที่เป็นสปอร์ตคลาสสิกเนี่ยก็จะนึกถึงรถอย่าง Porsche โดยเฉพาะเป็น Porsche 911นะครับหรือว่า911ที่เรารู้จักกันนั่นแหละคราวนี้มันมีนาฬิกาเรือนหนึ่งซึ่งผมว่าน่าสนใจมากๆนะครับ แล้วก็เป็นนาฬิกาที่มีประวัติความผูกพันทั้งในเรื่องของ Porsche 911ด้วยแล้วก็ผูกพันกับหนังเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นหนังที่ส่วนตัวชอบมากๆเหมือนกันนั่นคือเรื่อง Top Gun นั่นเองนะครับครับแล้ววันนี้ผมเอาเรือนนี้มาให้เพื่อนๆดูครับนาฬิกา Porsche Design นะครับ Chronograph 1นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมเรือนนี้มันถึงมีความสำคัญกับทั้ง Porsche แล้วก็ทั้งหนังนะครับคือเริ่มต้นเลยก็คือว่า ชื่อก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าเป็นแบรนด์ที่ชื่อว่า Porsche Design นะครับนั่นก็แปลว่าคนที่ดีไซน์อันนี้ขึ้นมาก็คือเป็น Porsche นั่นเองแล้ว Porsche Design เนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับ Porsche ที่เราเห็นอยู่ก็ Porsche ก็เป็นบริษัทรถยนต์ที่ทุกคนรู้จักอยู่แล้วรถยนต์ที่เป็นระดับไอคอนิกเลยก็คือ911นะครับที่มีมาตั้งแต่ช่วงปี1960มาจนถึงปัจจุบันนะครับแล้วมันเกี่ยวอะไรกับ Porsche Design Porsche Design เนี่ยเกิดจากทายาทของ Porsche ที่ชื่อว่า Ferdinand Alexander Porsche นะครับเขาแยกตัวเองออกมาเพื่อทำบริษัท ที่ออกแบบอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับการผลิตรถยนต์ Porsche นะครับแต่คราวนี้เขาไม่ได้ออกแบบแค่รถยนต์ละเขาเนี่ยเป็นคนออกแบบรถยนต์ Porsche 911ในปี1972นะครับแล้วก็เขาแยกตัวออกมาสร้างบริษัทดีไซน์ที่ชื่อว่า Porsche Design เนี่ยแล้วทำหลายอย่างมาก Porsche 911เนี่ยเป็นงานระดับตำนานของเขาอยู่แล้วแหละแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งซึ่งสร้างชื่อเขามากก็คือนาฬิกา Porsche Design Chronograph 1เรือนนี้นั่นเองนะครับที่มันสำคัญมากๆเนี่ย เพื่อนๆต้องเข้าใจก่อนนะว่าเรากำลังพูดย้อนกลับไปในปี1972เนาะในปี1972เนี่ยในช่วงนั้นมันก็ยังเป็นนาฬิกา traditional ที่เราเห็นทั่วไปมันเป็นนาฬิกาข้อมือแล้วนะครับแต่ว่ามันก็ยังเป็นนาฬิกาที่ทำจากสตีลบ้างทำจากทองบ้างยังเป็นสายหนังยังไม่มีอะไรที่แปลกใหม่นะ FA Porsche เนี่ยเขาสร้าง Chronograph 1เรือนนี้ขึ้นมาเนี่ยด้วยความที่อยากให้มันแบบฉีกออกไปจากทุกอย่างในโลกใบนี้ในยุคนั้นนะครับ ความสำคัญอย่างแรกของเรือนนี้ก็คือว่ามันเป็นนาฬิกาจับเวลารุ่นแรกของโลกที่เป็นแบบ PVD สีดำทั้งเรือนนะครับโดย FA Porsche เนี่ยที่เป็นสายเลือดแท้ๆของ Porsche นะครับอันที่2ก็คือว่ามันเป็นนาฬิกาที่อยู่ในหนังเรื่อง Top Gun ก็คือทอมครูซนี่แหละครับที่ในหนังเล่นเป็น Maverick เนี่ยเขาใส่ในทั้งภาคแรกและภาค2เลยนะครับแล้วก็เป็นเรือนที่ถลอกปอกเปิกแล้วเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นเรือนที่น่าจะใส่จริงอะแล้วมันน่าจะเป็นเรือนของเขาไม่รู้ว่ามันเป็นของทอมครูซหรือเปล่าแต่ว่ามันคือเรือนเดียวกันนะครับก็คือ Porsche Design Chronograph 1สีดำเรือนนี้นี่แหละเพราะฉะนั้นในความสำคัญ2อย่างเนี่ยคือโดยปกตินาฬิกาที่มันอยู่บนข้อมือของพระเอกในหนังเนี่ยมันมี2อย่างนะมันมีที่เขาใส่เนี่ยเพราะว่ามันเข้ากับเรื่องมันเข้ากับปีมันเข้ากับยุคมันเข้ากับสิ่งที่เขาเป็นอันที่2คือสปอนเซอร์นะครับในยุคเก่าๆเนี่ยมันยังไม่มีสปอนเซอร์เรื่องนาฬิกาหรือว่า tie in เรื่องนาฬิกาเข้าไปอยู่ในหนังเท่าไหร่นักนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เกิดจากการที่ผู้กำกับมองเห็นว่าเฮ้ยมันตรงกับคาแรคเตอร์ของพระเอกหรือแม้กระทั่งมันเป็นของพระเอกเองก็เลยใส่นะไม่ว่าจะเป็นอย่างเรือนเนี้ย Chronograph 1เนี่ยผมเข้าใจว่ามันน่าจะเหมาะกับคาแรคเตอร์ของ Maverick ณตอนนั้นนะครับที่เป็นนักบินแต่ถ้าเกิดอย่างเป็น James Bond ยุคหลังๆเนี่ยมันก็ Omega เขาก็จองตลอดอยู่แล้วเนอะอันนั้นน่ะก็เป็น tie in นะครับก็จะสังเกตง่ายๆว่าอันไหนที่ไม่ tie in เนี่ยเราจะแบบเห็นยากมากเลยว่าตกลงพระเอกใส่นาฬิกาอะไรกันแน่เพราะเขาจะไม่โชว์แต่ถ้าไหน tie in เนี่ยโอ้โหมันจะมีช็อตที่แบบทำไมต้องเห็นนาฬิกาขนาดนั้นอะไรเงี้ยหรือทำไมต้องเห็นโลโก้ขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็จะขัดใจเล็กๆอะไรเงี้ยก็เพื่อนๆที่ชอบหนังนะผมว่าเรือนนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยถ้าเพื่อนๆดูดีไซน์ตามนะสะดุดทุกอย่างเลยก็คือตัวเรือนที่เป็นสีดำนะครับ เรือนนี้เป็นตัวเรือนที่เคลือบ PVD สีดำซึ่ง
มันถือว่าเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นมากๆในยุคนั้นนะครับเป็นสิ่งที่ใหม่มากและ Chronograph One เรือนเนี้ยเป็นนาฬิกาสีดำทั้งเรือนแรกของโลกนะครับที่เปิดตัวออกมาและด้วยความที่เยอรมันเนี่ยดีไซน์ของเยอรมันทุกอย่างเนี่ยมันมีต้นกำเนิดมาจาก Bauhaus ซึ่ง Bauhaus เนี่ยเป็นสำนักออกแบบเน้นในแง่ของความ minimal ความเรียบง่ายนะครับเพราะฉะนั้นดีไซน์ของเรือนเนี้ยมันถึงมีความเป็น Bauhaus อยู่ในตัวค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสีที่ใช้รูปแบบนะครับแล้วก็ตัวฟอนต์ต่างๆที่ใช้นะครับอีกอย่างหนึ่งอย่างที่2เนี่ยด้วยความที่เขาเป็นคนออกแบบรถ Porsche 911มาก่อนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำนาฬิกา Chronograph One เนี่ยซึ่ง Chronograph เนี่ยเราก็ต้องยอมรับอยู่แล้วว่าไม่เป็นนาฬิกาที่เกิดมาเพื่อการแข่งขันความเร็วอยู่แล้วมันมีทุกอย่างยึดโยงกับรถยนต์อยู่แล้วคราวนี้พอเขาเป็นคนที่ออกแบบ911ด้วยแล้วเขาก็มาออกแบบนาฬิกาเรือนเนี้ยถ้าเพื่อนๆสังเกตนะหน้าปัด ของเขาเนี่ยจะเป็นสีดำแล้วก็ตัว Printing ทั้งหมดจะเป็นสีขาวนะครับพลายน้ำเนี่ยเรือนนี้มันเก่าแล้วมันเลยเหลืองแต่จริงๆแล้วมันเป็นสีขาวตั้งแต่เริ่มต้นนะครับแล้วก็มีชุดเข็มที่เป็นสีแดงถ้าเราไปดูภาพของหน้าปัดรถยนต์ Porsche 911ในยุคนั้นเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เลยครับพื้นสีดำ Printing สีขาวเข็มสีแดงนะครับไม่ว่าจะเป็นมาตรวัดรอบมาตรวัดความเร็วนะครับหรือว่าเกจต่างๆเนี่ย นี่คือได้ aesthetic ของ Porsche 911ในยุคเก่ามาทั้งนั้น แล้ว Porsche 911ในยุคใหม่อะหน้าปัดก็ยังเหมือนเดิมครับ ยังมี5ช่องเหมือนเดิมนะครับช่องตรงกลางเป็นมาตรวัดความเร็วนะครับแล้วก็พื้นดำตัวหนังสือสีขาวเข็มสีแดงนะครับเป็นเบสิกของ Porsche 911จนถึงปัจจุบันนี้นะครับเครื่องเนี่ยก็เป็นเครื่องที่น่าตื่นเต้นในยุคนั้นเช่นกันเพราะว่าเป็นเครื่องจับเวลาที่เป็นออโตเมติกนะครับ เพื่อนลองนึกดูนะตอนนั้นเนี่ย Daytona ก็เพิ่ง launch Automatic ออกมาในช่วงปีประมาณ 90 มั้งถึงจะเริ่มเป็น Automatic ตอนแรกเนี่ยในปี 1963 ที่เขา launch ออกมาเนี่ยเป็นเครื่องไขลานนะครับ เพราะฉะนั้น Chronograph One ตอนที่ launch ออกมาในปี 1972 แล้วเป็นเครื่อง Automatic ด้วยเนี่ยก็ถือว่าน่าตื่นเต้นมากๆซึ่งตอนนั้นน่ะเขาใช้เครื่องของ Waju นะครับเป็นเครื่อง Waju 7750นะครับแล้วตอนหลังก็มาเปลี่ยนมาชื่อมาเป็น ETA 7750ก็จริงๆแล้วคือมันเป็นเครื่องที่รุ่นเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าเปลี่ยนบริษัทแล้วก็มีการปรับปรุงเพิ่มเติมมาเรื่อยๆนะครับตัว Chronograph One เนี่ยมันจะผลิตออกมาอยู่หลายเวอร์ชันตั้งแต่เริ่มผลิตออกมาในปี 1972 จนถึงปัจจุบันเนี่ยมีมาตลอดนะครับเริ่มแรกเนี่ยเขาจะเริ่มต้นโดยใช้แบรนด์ Orfina เป็นคนทำนะครับก็จะมีคำว่า Orfina แล้วก็ Porsche Design อยู่ในหน้าปัดนะครับเมื่อ Orfina หายไปนะครับเขาก็มาเริ่ม collapse มากขึ้นกับ IWC นะครับซึ่งก็ทำออกมาหลายรุ่นเหมือนกันไม่ใช่ทำเฉพาะ Chronograph One เนาะตอนหลังในช่วงปีประมาณปี 199 กว่าๆเนี่ยจนถึงปี 2000 เนี่ยเขาก็มาทำกับบริษัทที่ชื่อว่า Eterna นะครับอย่างเรือนเนี้ยเรือนที่อยู่ในมือผมเนี้ยเป็น Porsche Design Chronograph One ซึ่งเป็นรุ่น Limited ตอนฉลองครบรอบ 25 ปีของ Chronograph One นะครับก็จะอยู่ในช่วงปีประมาณสักปี 97 อะไรอย่างเงี้ย เรือนี้จะผลิตในปี 1998 นะครับ ซึ่งเป็นการฉลองครบรอบ 25 ปีของ Chronograph One นะครับ ก็เขาผลิตมาจำนวนจำกัดมากๆนะครับ ก็คือแค่ 1,998 เรือนตามปีนั่นแหละ ก็ถือว่า น้อยมากๆนะครับ ก็จะมีด้านหลังเนะครับเขาก็จะมีลงไว้ด้วยว่าเป็นเรือนที่ 1720 นะครับทับ1998 นะครับ หน้าปัดอย่างที่บอกนะก็จะมี Subdial 3 วงนะครับที่เป็นโครโนกราฟนะครับด้านบนนะครับวงกลมที่ 12 นาฬิกาเนี่ยก็จะเป็นนาทีที่ 1-30 นะครับด้านล่างนะครับวงที่เป็น 6 นาฬิกาเนี่ยก็จะมีคำว่า Limited Edition ด้วยนะครับแล้วก็จะเป็นตัวเลข 12 ชั่วโมงนะครับส่วนด้านซ้ายตรง 9 นาฬิกาเนี่ยก็จะเป็น Subdial ที่บอกถึงวินาทีนะครับก็คือ 60 วินาทีนั่นเองนะครับ ข้อที่เจ๋งของเรือนนี้อีกเรือนหนึ่งคือเป็นฟังก์ชันที่มีทั้ง Day แล้วก็ Date ถามว่าในยุคนั้นมันก็เป็นเรื่องที่หายากนะที่เป็น Chronograph Automatic แล้วก็มีทั้ง Day แล้วก็มีทั้ง Date นะครับในปี 1972 ผมว่ามันเป็นอะไรที่ว้าวมากแน่นอนคงเป็นอะไรที่ฮือฮามากๆก็คือเป็นตัวเรือนสีดำด้วยอย่างเงี้ยนะครับทั้งเรือนซึ่งเป็นของใหม่มากๆนะครับนาฬิกาเนี่ยจริงๆแล้วเป็นนาฬิกาที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยอยู่ที่ 40 มิลนะครับแล้วก็ ลักชูรัสอยู่ที่ประมาณ 43 มิลนะครับ แล้วก็ความกว้างของสายเนี่ย สมมุติว่าอยากจะไปเปลี่ยนสายหนังอะไรเนี่ย หรือว่าสายนาโต้เนี่ยอยู่ที่ 20 มิล คือจริงๆแล้วมันเป็นมิติที่ไม่ใหญ่เลยนะครับ เสียอย่างเดียวจริงๆคือความหนา คือพอมันเล็กๆอย่างเงี้ยแต่มันดันหนาคือมันหนาตั้ง
ประมาณร่วมๆ15มิลน่ะคือถ้าเทียบนะอย่าง Daytona เนี่ยจะหนาประมาณ12มิลนะครับแล้วก็ Speedmaster อะไม่ถึง14มิลแต่ด้วยความที่เรือนเขากว้างแล้วก็ยาวกว่าเนี้ย proportion มันเลยดูสมส่วนกันมากกว่าแต่อันเนี้ยคือเล็กแล้วก็ขาเนี่ยมันไม่ได้ยาวมากมันสั้นแต่มันดันหนามันก็เลยทำให้มันเป็นรูปทรงที่ดูอ้วนๆนิดหนึ่งเวลาใส่บนข้อมือนะครับแต่ว่าเขาก็ออกแบบได้ฉลาดนิดหนึ่งนะครับตรงฝาด้านหลังเนี่ยให้มันสโลปเข้าให้มันสอบเข้าหากันเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามันอยู่บนข้อมือเนี่ยมันก็เลยดูไม่หนามากเท่าไหร่นักนะครับด้วยความที่เรือนเนี้ยมันเป็นตั้งแต่ปี1998เนาะเพราะฉะนั้นตัว PVD เนี่ยหรือว่าที่เคลือบสีดำเนี่ยมันก็จะมีลอกๆมีรอยบ้างตามการใช้งานปกติแต่ถ้าถามว่ามันผ่านมา20กว่าปีเนี่ยมันยังทำได้ดีขนาดนี้เนี่ยคือผมว่าคุณภาพเขาดีมากพอสมควรเลยนะหรือไม่ก็คือคนใช้คนเดิมเนี่ยรักษาได้ดีมากๆเหมือนกันนะครับ ถือว่าดีมากนะครับถามว่าแล้วอย่างพวก PVD เนี่ยสมมุติว่าถ้ามันเก่ามากๆเป็นรอยลอกมากๆคือมันต้องลอกอยู่แล้วนะด้วยความที่มันเป็น PVD เคลือบไว้เนี่ยวันหนึ่งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวันไหนก็แล้วแต่เนี่ยมันจะต้องลอกจนเห็นเหล็กข้างในแน่ๆนะครับถ้าเราชอบอะไรที่มัน Vintage เก่ามันเหมือนเราขับรถเก่าเราก็อาจจะเข้าใจกับความที่มันไม่เพอร์เฟกต์ได้ก็อยู่กับมันได้แต่บางคนชอบรถเก่าที่อยากให้มันเหมือนใหม่อะคือชอบแค่รูปทรง aesthetic ของมันแต่อยากให้มันทุกอย่างมันดูใหม่ เหมือนกับรถ Porsche ที่บางสำนักไปทำโดยเฉพาะเอาพวกรุ่น964ไปทำอย่างเงี้ยพอทำเสร็จนี่โอ้โฮกลับมาที่ว่าแล้วนาฬิกาที่เป็น PVD เนี่ยจะทำให้มันใหม่กริ๊บเลยได้ไหมอย่างถ้าเป็นนาฬิกา Steel ทั่วไปอะเต็มที่เราก็ไปขัดตรงไหนที่มันแหว่งตรงไหนที่มันเหล็กมันหายไปเราก็อาจจะสามารถเติมแล้วก็ขัดให้ออกมาสวยได้แล้ว PVD ทำได้ไหมที่เป็นสีดำแบบเนี้ยคำตอบก็คือทำได้นะครับ โดยที่ขั้นตอนก็คือเขาจะต้องขัด PVD ทั้งหมดออกให้หมดเลยลอกทิ้งคือหมายถึงว่าแยกทุกส่วนออกมานะเหลือแต่ตัวเรือนสายเนี่ยเครื่องก็เก็บไว้ปัดเก็บไว้แล้วก็ตัวเรือนเนี่ยก็คือขัดเอาสีดำออกให้หมดเลยเสร็จแล้วปุ๊บนอกจากเอาสีออกแล้วเนี่ยเขาก็ต้องขัดทุกอย่างให้มันเรียบแล้วค่อยชุบ PVD อีกทีหนึ่งการชุบ PVD เนี่ยอย่างเรือนเนี้ยอยู่มา20กว่าปีแล้วสมมุติว่ามันเละเทะไปหมดแล้วตัดสินใจจะไปชุบครั้งหนึ่งมันก็จะอยู่ประมาณนี้แหละอีก10กว่าปี20ปีได้อะไรเงี้ยครับแล้วถามว่าทำครั้งหนึ่งแพงไหมมันก็ไม่ถูกนะก็ประมาณ10,000ถึง20,000บาทต่อ1เรือนนะครับแล้วก็ใช้เวลาประมาณสัก2-3วีกอะไรเงี้ยในการทำมันอยู่ที่ว่าเราให้คุณค่ามันขนาดไหนคืออย่างนาฬิกาเรือนเนี้ยมูลค่าในตลาดมันอาจจะอยู่ประมาณสัก50,000 60,000เงี้ยเราก็ต้องมาชั่งเอาเองว่าเฮ้ยเราไปทำ15,000ถึง20,000เนี่ย ไอ้แค่ทำสีมันเนี่ยคุ้มไหมมันแต่ถ้าเกิดว่ามีคนที่รู้สึกว่าเรือนเนี้ยมันคือเรือนที่มีความทรงจำบางอย่างมันเป็นเรือนที่มันอาจจะเหมือนกับรถ Porsche รุ่นเก่าที่เราชอบหรือมันเป็นอะไรบางอย่างที่เราชอบหนังเรื่อง Top Gun มากๆนะครับก็อาจจะคุ้มที่จะทำก็ได้นะครับคราวนี้ลองมาดูกันว่า Porsche Design Chronograph 1สีดำเรือนนี้เวลาอยู่บนข้อมือแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับ Just trying to give you something. I'm just trying to give you something spooky. ครับและนี่คือ Porsche Design Chronograph 1นะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง40มิลลิเมตรบนข้อมือของผมข้อมือของผมเส้นรอบวง6.75นิ้วนะครับคือมองด้านตรงเงี้ยพอดีข้อมือผมเลยความรู้สึกของผมนะผมรู้สึกว่ามันแบบใส่สวยเลยแหละพอดีข้อมือเลยเวลามันอยู่บนข้อมือแล้วมันดูหนาไปนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าเรือนนี้ผมยังไม่ได้ปรับสายให้มันพอดีเท่าไหร่นะยังใส่แบบหลวมๆอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใส่สายให้พอดีเนี่ยมันน่าจะจมลงไปกับเนื้อบนข้อมือเยอะขึ้นก็อาจจะดูดีขึ้นครับแต่ว่าโดย proportion ทั้งหมดแล้วเนี่ยผมว่ามันดูสปอร์ตแล้วมันก็ดูเป็นนาฬิกาที่ Vintage ด้วยอาจจะด้วยความที่พลายน้ำเนี่ยมันเริ่มเหลืองละนวลสวยละเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นนาฬิกานักบินที่แบบคงไม่ถึงขนาดเป็น Maverick อะนะแต่เหมือนรู้สึกว่าแบบมันเข้ากับรถ Porsche เก่าๆที่เราชอบเหมือนกันนะครับตัวด้านหลังเนี่ยเขาก็จะมีปั๊มโลโก้คำว่า PD อยู่นะครับซึ่งก็ย่อมาจาก Porsche Design นั่นเองครับคราวนี้จริงๆแล้วก่อนหน้าเนี้ยผมเคยมี Porsche Design รุ่นนี้อะที่เป็น Chronograph 1แต่มันไม่ได้ชื่อ Chronograph 1นะเพราะว่ามันเป็นสีเงินนะครับแต่ว่ามันคือนาฬิการุ่นเดียวกันนั่นแหละมาแล้ว1เรือนก็คือเรือนนี้ครับอันนี้ให้ดูเผื่อเป็นทางเลือกเนาะสำหรับคนที่ไม่ชอบนาฬิกาสีดำหรือว่ากลัวมันลอกกลัวมันดูเก่าเวลามันลอกแล้วไม่อยากไปซ่อมเนี่ยก็ลองหาที่เป็นสตีลแบบนี้ได้ Stainless Steel ก็ไม่มีอะไรถ้ามันไม่เงาหรือมันเป็นรอยเยอะก็เอาไปขัดเอาไปปัดอะไรเงี้ยก็จะช่วยได้ค่อนข้างเยอะทุกอย่างก็เหมือนกันนะครับก็จะมีดีไซน์ที่แตกต่างนิดหน่อยนะครับถ้าเปรียบเทียบกันก็จะเห็นนะครับจริงๆแล้วมันเป็นนาฬิกาที่ใช้เครื่องเหมือนกันผลิตโดย Eterna เหมือนกันนะครับขนาด
เท่ากัน40มิลนะครับแต่ว่าดีไซน์ของดีเทลบนหน้าปัดจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าคงเอกลักษณ์ของ Porsche Design เหมือนเดิมก็คือว่าเป็นหน้าปัดสีดำ Printing สีขาวแล้วก็ตัวชุดเข็มที่มีสีแดงเป็นตัวที่ทำให้มันดูโดดเด่นขึ้นมานะครับอย่างเลื่อนขวามือของผมเนี่ยก็จะทำให้ดูโมเดิร์นขึ้นตัวพวกมาร์กเกอร์ใหญ่ขึ้นนะครับตัวที่เป็นสับไดอัลก็จะใหญ่ขึ้นเหมือนกันชุดเข็มก็หนาขึ้นใหญ่ขึ้นเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นมันจะฟีลลิ่งคนละแบบเดี๋ยวให้ดูบนข้อมือ Just trying to give you something. I'm just trying to give you something spooky. Do forget. ครับและนี่คือ Porsche Design ที่เป็นโคโนกราฟวันเวอร์ชันที่เป็นสีเงินนะครับหรือเป็นสตีลเนี่ยบนข้อมือของผมย้ำอีกทีนะข้อมือของผมเส้นรอบวง 6.75 นิ้วนะครับจริงๆแล้วมันแทบจะเป็นนาฬิกาเรือนเดียวกันเลยนะแค่วัสดุที่มันต่างกันเนี่ยคือเรือนนี้เวลาอยู่บนข้อมือแล้วมันดูใหญ่กว่าสีดำเยอะเลยในความรู้สึกของผมนะมันดูใหญ่กว่าเยอะเลยมันดูกลายเป็นนาฬิกาที่ดูใหญ่ดูหนาขึ้นมาทั้งที่ผมพยายามวัดแล้ววัดอีกเนี่ยมันเท่ากันนะครับแต่ว่าสีหรือว่าไลติ้งหรือทุกอย่างมันทำให้หลอกตาได้หมดเลยนะครับคือถ้าถามว่าผมชอบเรือนไหนมากกว่านะทั้งที่จริงมันก็เหมือนกันอะต่างกันแค่สีอะผมก็ต้องบอกตรงๆว่าผมชอบใส่เรือนนี้มากกว่ามันใส่ดูแล้วมันสวยกว่าก็เท่านั้นเลยไม่ต้องมีเหตุผลอย่างอื่นเนอะและนี่ก็เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งซึ่งเอามาให้ดูเนอะเพราะว่ามันน้อยอะที่จะเห็นนะครับแล้วก็เจอค่อนข้างยากมากหลายๆปีถึงจะเจอสักเรือนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย สำหรับใครที่ชื่นชอบเนี่ยก็ลองหาดูได้นะถึงจะหายากนิดนึงแต่ว่าก็น่าจะพอหาได้นะครับเรือนเนี้ยฉลองครบรอบ25 ปีจะมีเขียนไว้เลย25 ปีตรงนี้นะครับแล้วก็เป็น Limited Edition ก็คือด้านหลังเนี่ยก็จะมีเป็นนัมเบอร์เท่าไหร่นะครับเป็น Porsche Design มีลายเซ็นของ FA Porsche อยู่ด้วยนะครับอยู่บนเคสแบ็กนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามหาอยากได้รุ่นเนี้ยแต่ว่าหารุ่นเก่าไม่ได้สักทีแล้วก็ไม่ชอบนาฬิกาเก่ากลัวว่ามันจะลอกมันจะถลอกมันจะไม่สวยเนี่ยตอนนี้ Porsche Design เขาก็ทำรุ่นใหม่ออกมาเนาะคือชื่อรุ่น Chronograph 1นี่แหละแล้วก็เป็น Number Edition ด้วยก็คือว่ามี Number ก็ด้วยความที่มันครบรอบในปีที่แล้วเนอะปลายปี2022เนี่ยก็คือครบรอบ50 ปีของ Porsche Design เขาก็เลยลอนช์รุ่นนี้ออกมาล็อตแรกเนี่ยก็คือหมดไปก่อนแล้วนะครับที่เป็น Limited Edition นะครับแล้วเขาก็เลยทำอีกรุ่นหนึ่งขึ้นมาที่เป็นสีดำทั้งหมดเหมือนกันเรียกว่าเป็น Number Edition นะครับซึ่งก็เป็นขนาดเดียวกันก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ40มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ความหนาอาจจะบางลงนิดนึงเพราะว่าเป็นเครื่องรุ่นใหม่กว่าอะไรกว่าแล้วก็อยู่ที่ 14.1มิลลิเมตรก็ยังไม่ได้หนาเท่าไหร่นะครับแต่ตัวเรือนเนี่ยจะเปลี่ยนไปก็คือว่าในรุ่นใหม่เนี่ยเขาจะทำตัวเรือนจากไทเทเนียมนะครับแล้วก็เคลือบด้วยไทเทเนียมสีดำด้วยนะครับตัวเรือนดีไซน์เหมือนเดิมหมดเลยนะครับก็น่าสนใจมากๆเป็นเครื่องใหม่นะครับคราวนี้ถามว่าแล้วราคาล่ะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็หนักหนาพอสมควรอยู่ครับก็ประมาณ 9,000 ยูโรก็ประมาณ 300,000 กว่าบาท3,300,000 คือถามว่าถ้าเทียบกับแบรนด์ใหญ่ๆที่เป็นโครโนกราฟเนี่ยแพงไหมถ้าเทียบกับเดโ o นาก็ถูกกว่าเพราะว่าเดโ o นามัน 500,000 กว่าใช่ไหมอันนี้ 300,000 กว่าถ้าเทียบกับ Speed Master ก็ถือว่ายังแพงอยู่คือมันเลยบอกแพงหรือถูกมากไม่ได้นะเพราะว่าถามว่ามันได้ตัวเรือนที่เป็นไทเทเนียมซึ่งปกติคำว่าไทเทเนียมเนี่ยสเปคมันสูงกว่าสเตนเลสสตีลอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันก็จะแพงกว่านะครับแต่ผมว่าโดยทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยควรจะไปลองใส่มากกว่าเพราะว่ามันเป็นนาฬิกาจับเวลาที่หนาคือมันไม่ได้ใหญ่นะแต่มันหนาเพราะฉะนั้นมันต้องดูว่าเราชอบมันจริงๆหรือเปล่าแต่สำหรับใครที่ชอบท็อปกันถ้าไม่ติดเรื่องบัดเจ็ตก็น่ามีสักเรือนนะถ้าอยากได้ความออริจินัลเลยก็หาซื้อรุ่นที่เป็นuse นะครับแต่ว่าตัวที่เป็นออริจินัลเลยจริงๆก็แพงเหมือนกันนะครับก็ไม่ได้ถูกแต่ว่าถ้าเกิดเราซื้อตัวที่อยู่กลางๆเนี่ยช่วงปีประมาณ 2000 ปี 90 เนี่ยก็จะประมาณเนี้ยประมาณ 5-6 หมื่นบาทก็หาซื้อได้นะครับซึ่งก็คุ้มค่ามากๆเหมือนกันนะครับครับก็โลกของนาฬิกามีหลากหลายมากมายมียี่ห้อที่เราเคยเห็นไม่เคยเห็นอีกเยอะแยะมากมายนะครับ Porsche Design ก็เป็นนาฬิกาอีกแบรนด์หนึ่งซึ่งมีบางรุ่นที่น่าสนใจมากๆและน่าสะสมมากๆเพื่อนๆจะได้สนุกกับนาฬิกามากขึ้นนะครับครับสวัสดีผมนิดกับรายการทางวิชินต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสวัสดีครับ